ส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบใส่อะไรง่ายๆง่ายมากๆใช้คำว่าเป็นคนซื้อติดมีรองเท้าผ้าใบแต่ก็จะมีอะไรที่เหมือนว่าถ้าจำเป็นต้องทางการหรือจะต้องไปตามโอกาสต่างๆเราก็จะมีแอคเซสซอรี่อะไรบางอย่างที่สวมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วมันก็ทำให้เราสามารถไปงานในโอกาสนั้นๆได้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเนี่ยแต่ถ้าคุณยังสนุกกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตบางทีการแต่งกายของเรามันเป็นการบ่งบอกวิถีชีวิตของเราว่าชีวิตประจำวันเราเป็นแบบไหนเสื้อผ้าเรามันก็สะท้อนชีวิตประจำวันของเราแหละที่จะไปทำอะไรบ้างมันก็กลับมาที่สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากจะเป็นอะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นเขายืนคุยกันอยู่แล้วเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตเท่ว่าผมเดินเข้าไปถามเขาจริงเลยครับขอโทษนะครับเสื้อที่คุณใส่แบบใส่อะไรเราไม่อายที่จะถามถ้าเรารู้สึกว่าเราเจอคนที่เราชอบเราอยากรู้คือถ้าคุณอยากแต่งตัวคุณอยากรู้คุณก็ถามเลยท้ายสุดก็การแต่งกายก็สอนให้เรากล้าออกจากกรอบบางอย่างกล้าทดลองบางอย่างแม้จะถึงวัยเท่านี้แล้วมันก็ยังมีความท้าทายมีความสนุกบางเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่เคยทำอันนี้อยู่เลยลองทำดูไหมตามโอกาสต่างๆได้สวัสดีครับผมกายนะครับผมก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับอยู่แล้วสู่ช่องนะครับผม The Color Menswear ก็วันนี้ก็มีแขกคนสำคัญที่น่ารักอยู่แล้วเพราะว่าเป็นกับว่าผู้ที่มาเวียนว่ายอยู่กับร้านเราเป็นประจำนะครับเราได้รู้จักได้เจอกันนะครับผมก็วันนี้ก็ขอเปิดตัวเลยแล้วกันผมก็คือพี่บอลนะครับผมคุณต่อพงษ์จันทะบุปผานะครับผมสวัสดีพี่บอลครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากที่ชวนมาจริงๆต้องขอบคุณร้านมากกว่าอันนี้ไม่ได้แกล้งชมใดๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโลเคชั่นอยู่ใกล้กันใช่แบบอารีถ้าอยากมาดูเสื้อผ้ารู้สึกว่าเราติดตามแบรนด์หรืออะไรหลายๆอย่างจากที่เป็นคอลัมน์อยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบรนด์รูปที่เป็นคัมเบอร์เนอรี่อย่างเงี้ยเป็นสไตล์ที่เราชอบแล้วเหมือนเราอยากหาอะไรมาแบบแต่งตัวให้ตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยกลายเป็นนอกจากเสื้อผ้าแล้วรู้จักกับบุคลากรหลายคนความรู้จากการแบบมาเจอมาเที่ยวบางทีมาเดินเล่นมาคุยกันอะไรเงี้ยครับใช่ครับผมเป็นคอมมูนิตี้ที่น่ารักจริงๆก็วันนี้ก็คือผมก็กะชวนพี่บอลมาคุยหลายๆเรื่องแหละในเรื่องทั้งแบบว่าในมุมมองของพี่บอลที่เคยเป็นศิลปินซึ่งก็ยังเป็นอยู่แล้วแล้วก็แบบมุมมองของที่แบบพอมารันค่ายของตัวเองอะไรเงี้ยทำอย่างเงี้ยคือผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วอีกเรื่องนึงสุดท้ายนี่ก็คือเป็นเรื่องสำคัญสุดคือเรื่องของสไตล์การแต่งตัวของพี่บอลนี่เพราะว่าคือเห็นชัดอยู่แล้วล่ะคือคนมองกันก็รู้แล้วว่าพี่บอลคงชอบสไตล์ที่ออกเป็นความเป็นญี่ปุ่นหน่อยๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าก็เราก็น่าชอบแล้วก็คงเป็นคนที่ชอบญี่ปุ่นเหมือนกันสิ่งที่หล่อหลอมพี่บอลมาเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่สมัยวัยยาวอยู่แล้วว่าพี่บอลเนี่ยในสมัยตอนเด็กเนี่ยเป็นคนยังไงก็ถ้าพื้นฐานครอบครัวเป็นครอบครัวราชการครับครับผมก็จริงๆจะค่อนข้างเรียบง่ายมากเพราะพ่อคุณแม่ก็คือทำงานรับราชการอะไรเงี้ยจริงๆดังนั้นเรื่องสไตล์เรื่องการแต่งตัวเรื่องอะไรก็เด็กๆอาจจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากคุณแม่เนี่ยเป็นราชการที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรซึ่งเป็นวิทยาเขตที่อยู่ที่นครปฐมเท่าที่คุณแม่บอกก็คือว่าสมัยก่อนถ้าใครจะไปทำงานที่นู่นมันเหมือนว่าอาจจะต้องเป็นคนที่ย้ายภูมิลำเนาจากกรุงเทพหรือมาจากที่อื่นเขาก็เลยจะมีโซนที่เป็นโซนบ้านพักรั้วบ้านจริงๆมันจะไม่ใช่รั้วบ้านที่เป็นบ้านของเรารั้วบ้านมันจะเป็นสังคมของมหาวิทยาลัยเลยพอเป็นรั้วมหาวิทยาลัยมันก็เสริมขึ้นมาด้วยเรื่องของมันก็จะต้องใช้ชีวิตปะปนร่วมกับพี่ๆนักศึกษาเราก็เป็นเด็กน้อยที่อยู่ในนั้นแหละมันก็จะเริ่มเห็นแบบสมมติถ้าเราเห็นเพื่อนๆพี่ๆที่เป็นแบบคณะที่ศิลปะหน่อยกิจกรรมคณะศิลป์เราจะเจอการแสดงแปลกๆการแต่งตัวแปลกๆเด็กก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่นั่นคือช่วงวัยเด็กนักศึกษาในยุคนั้นน่ะในเรื่องของปัญญาชนยุคนั้นเราก็จะได้เห็นได้ซึมซับด้วยรวมถึงมันก็มีโอกาสได้เรียนดนตรีคือใช้ชีวิตตั้งแต่เกิดจนจบปริญญาตรีว่าศิลปากรเลยอันนี้ก็จะเจอถ้าใช้ภาษากันตรงๆก็เจอคนบ้าเต็มไปหมดแล้วคือไม่กลัวที่จะแต่งตัวแบบนี้ไม่กลัวความแบบการทดลองอะไรบางอย่างเสื้อสีนึงกางเกงสีนึงหรือบางทีแบบโค้ทข้างนอกแต่เป็นรองเท้าแตะคือมันไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลยแต่ว่าเหมือน
มือนมหาวิทยาลัยมันเป็นสังคมที่ถือว่าทุกคนสามารถทดลองอะไรก็ได้เพื่อที่จะค้นหาตัวตนหรือแสดงรสนิยมหรือสิ่งที่เราชอบอันนี้ทั้งในแง่ศิลปะทั้งในแง่ดนตรีผมว่ามหาวิทยาลัยเป็นวัยที่เราเริ่มซึมซับเรื่องของแบบสีสันแล้วก็สร้างตัวตนด้วยแหละตัวเรื่องของรสนิยมเรื่องของการฟังเพลงเคยฟังนิยายดนตรีที่มันเริ่มเป็นดนตรีทางเลือกบวกกับยุคนั้นก็จะเป็นช่วงที่อัลเทอร์เนทีฟเริ่มเข้ามาในยุคนั้นก็เริ่มได้ความดนตรีที่มันแปลกๆจากตอนมัธยมมากขึ้นพี่วงอะไรครับพี่บอลยกตัวอย่างใช่ไหมครับวงไหนที่วงดนตรีใช่ไหมตอนนั้นตอนช่วงที่เป็นมัธยมก็จะเป็นวงแบบสแตนดาร์ดพ็อปสแตนดาร์ดร็อกใช่ไหมแต่พอเข้ามหาวิทยาลัยแบบตอนนั้นโมเดิร์นด็อกก็เริ่มโมเดิร์นด็อกขึ้น ใช่เพื่อนๆคณะที่เป็นแบบคณะศิลปะก็จะเอาแบบวงเบลอวงจะมีฝั่งหนึ่งเลยที่เป็นฝั่งอัลเทอร์เนทีฟอังกฤษจะเป็นเบลอเป็นซูเอเป็นโอเอซิสต่างๆในยุคนั้นอเมริกันยุคนั้นก็จะเป็นแบบเนวาน่าเป็นแบบว่าซาวการ์เด้นหรือจะเป็นแบบพวกวีเซอร์พวกอเมริกันร็อกเท่ๆอะไรเงี้ยครับแต่จำได้ว่าถ้าตัวเองเรียนแบบใครอ่ะตัวเองจะค่อนข้างชอบเนวาน่ามากเป็นพิเศษเพราะมันจะมีความที่ว่าโอเคเราเล่นดนตรีแต่เราไม่ได้เป็นนักเรียนดนตรีที่แบบเก่งมากเราเล่นเป็นงานอดิเรกแล้วก็ผมไม่ได้เป็นคนก็ต้องว่ากันตามตรงเลยผมไม่ได้เป็นคนเล่นดนตรีเก่งมากแต่เราชอบแล้วเนวาน่ามันยุคนั้นมันเป็นเหมือนฮีโร่ของคนที่เล่นไม่ได้เก่งมากแต่รู้วิธีจริตในการแสดงออกหมายความว่าจริงๆเขาเก่งนะครับแต่หมายความว่าเขาไม่ได้แสดงออกว่าตัวเองเก่งมากมันก็เลยจะได้ไอคอนของคนอีกกลุ่มหนึ่งยุคผมคือยุคที่สมมติถ้าเป็นมือกีตาร์ก็ต้องแบบปั่นได้โซโล่เร็วคือนึกออกไหมครับมันจะมีกลุ่มหนึ่งที่ก็ซึ่งไม่ผิดยุคหนึ่งก็คือว่าการที่เล่นดนตรีดีเป็นที่ยอมรับคือคุณต้องมีสกิลทักษะผมว่ามันมีความสัมพันธ์กับจริตที่ตอนเราอยู่ศิลปากรคือไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้แต่เป็นในสิ่งที่คุณชอบและนำเสนอออกมาด้วยความชอบความรักของคุณก็สามารถเป็นตัวของตัวเองได้แต่จำได้ว่าในวันหน้าเนี่ยยอมรับว่าบ้าที่สุดเพราะเคยลงทุนไปขโมยไอไลเนอร์ใช่ไหมนั่นใช่ที่เขียนคิ้วคุณแม่เขียนขอบตาบนล่างหนึ่งเขาจะชอบแต่งตัวเป็นแบบผู้หญิงด้วยเขาก็ชอบเขียนขอบตาอะไรเงี้ยเจอเพื่อนก็บอกว่ามึงไม่ได้นอนเหรอเพื่อนต้องแซวนิดนึงเพื่อนไปเรียนซัมเมอร์อังกฤษนะครับซื้อเสื้อยืดเคิร์ทมาให้จนได้ผมใส่จนมันแบบเปื่อยขาดคามือเลยอ่ะคือชอบมากสมัยก่อนก็จะต้องไปคุยตามจตุจักรถ้าไม่ใช่ดิกกี้ไม่จะเป็นเกงแบบลุงสมัยก่อนแบบว่าขาเตอๆแล้วก็รองเท้าผ้าใบอะไรเงี้ยจริงๆอินสปิเรชันช่วงแรกมาจากเมื่อยนะครับเมื่อยเนี่ยจริงๆเป็นคนที่แบบถ้าสมัยเรียนเนี่ยเป็นคนแบบนำเข้าแบบกางเกงดิกกี้รองเท้าแบบคอนเวิร์ต USA หัวเป็นแบบแจ็คเพอร์เซลอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีอ็อกเซสซอรี่มีเสื้อยืดแบบพี่รู้จักเสื้อยืดฮันเน็ตไหมพี่ออฟลุงคือสมัยก่อนเราบอกว่ามันคืออะไรวะอะไรเงี้ยแต่สมัยยุคนั้นที่แบบ20กว่าปีมาแล้วอันนั้นคือเท่เสื้อยืดมือสองฮันเน็ตลายสวยๆกางเกงดิกกี้รองเท้าคอนเวิร์ตแจ็คเพอร์เซลแล้วมีหมวกเท่ๆสักใบอย่างเงี้ยเมื่อก็บอกว่าพี่งั้นเสาร์อาทิตย์พี่ต้องไปจตุจักรพี่ต้องไปคุยเมื่อก่อนก็7-8 โมงคือเข้าไปอยู่ในโครงการแล้วอ่ะคือวันนั้นถ้าเจอ20 บาทแล้วแบบสวยนี่คือแบบโอ้โหมีความสุขตลาดมือสองคลองหลอดใช่ไหมครับตลาดมืดอะไรเงี้ยเจนแรกของผมก็คือเป็นเจนที่อยากแต่งตัวแหละแต่ทุนทรัพย์มันอาจจะไม่ได้เอื้อให้เราไปซื้ออะไรที่เป็นแบรนด์มากเพราะนั้นตลาดสินค้ามือสองก็จะเป็นอะไรที่เหมือนต้องขยันเอาหน่อยแล้วคุณก็อาจจะได้ไอเทมที่มันพิเศษมาใส่ได้ซึ่งจะเป็นจริตของเด็กที่เพิ่งเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไรมีค่าใช้จ่ายจำกัดอยู่ใช่พอเริ่มมีเราก็เริ่มซื้ออะไรซื้อแบบเสื้อยืดที่มีราคาขึ้นมาบ้างเป็นมือหนึ่งบ้างค่อยปรับมาเรื่อยอะไรเงี้ยครับผมถ้าเกิดมองเป็นแบบเป็นแกนหลักๆเลยแหละแม่เสของหลักของผมก็คือว่าพอเราโตแบบเนี้ยส่วนตัวผมเป็นคนที่ชอบใส่อะไรง่ายมากๆใช้คำว่าเป็นคนซื้อติดมือมีรองเท้าผ้าใบยุคหนึ่งเลยมาตลอดแล้วรู้สึกว่าเนี่ยเท่เนี่ยเป็นตัวชั้นมาตลอดแต่พอทำงานมาสักพักเราจะเริ่มรู้สึกว่าสำหรับหลายๆที่หลายๆโอกาสรวมถึงปัจจุบันพอเราเริ่มมีหมวดในการทำงานหลากหลายแตกต่างกันไปคือเล่นดนตรีก็แบบนึงแต่บางครั้งก็ต้องเล่นดนตรีในที่ที่มันต้องสุภาพหน่อยงานที่ทางการมากขึ้นพอทำงานประจำทำธุรกิจบางครั้งต้องเจอลูกค้าหรือไปสอนอย่างเงี้ยคือเราจะเริ่มมีหมวดหลายใบมากขึ้นแต่ว่าส่วนตัวเราก็ยังเป็นคนที่ชอบอะไรเรียบง่ายผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นคนแต่งตัวเป็นเหมือนแบบเป็นสตรีทสไตล์หรือเป็นซิตี้บอยนี่คือได้ปัจจุบันใช่ไหมหรือว่าแล้วก็พยายามมันจะเป็นพัฒนาการของเรามาแล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นคนที่ชอบแต่งตัวเรียบง่ายแต่คือคล้ายๆว่าจะมีอย่างละชิ้นง่าย
ครับ แต่ก็จะมีอะไรที่เหมือนว่าถ้าจำเป็นต้องทางการหรือจะต้องไปตามโอกาสต่างๆ เราก็จะมีแอ c เซสซอรี่อะไรบางอย่างที่สวมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วมันก็ทำให้เราสามารถไปงานในโอกาสนั้นๆได้ ครับ หรือจะเรียกตัวเองว่าเป็นแบบซิตี้โอบอยครับ โดยนิสัยใจคอจะเป็นคนไม่ได้สุภาพขนาด ครั นั้ บ นแต่รู้สึกว่าดูซิว่าแบบแต่งตัวเรียบๆอย่างเงี้ย ฮะ เรียบร้อยที่สุดเป็นยังไงได้เขาก็จะเหมือนว่ามันก็จะมีสไตล์ที่เขาเรียกว่าแบบมีไอวี่มีเพปปี้มันดูแบบ ใช่ มันยังซนอยู่อ่ะรู้ว่า ครั ไอ้ บ นี่มัน ผม ยังซนไม่ได้เรียบร้อยจ๋าแต่ว่าโอเคคือ ครับ มันเหมือนมีความขัดกันระหว่างว่าเอาความสตรีทกับเอาความทางการบางอย่างมาผสมไอดอลผมคนหนึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นแบบคุณเซฟ คุณเซฟใช่ไหมครับ ใช่ปกติจริงๆแล้วไม่ได้มีไอดอลเป็นพิเศษเรื่องการแต่งตัวเลย อืม หรือว่าไม่ได้ชอบใครเป็นพิเศษมากๆแต่ยอมรับว่าเพิ่งมาชอบเป็นพิเศษ2 คนก็คือจะมีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่ชื่อคุณผมจะเรียกเขาว่าคุณปีแอร์ อ๋อ เป็นส ครั ตา บ ฟอยู่ในร้าน JK ญี่ปุ่น อ๋อโอ้ เขา เปปปี้ครั เขา บ แต่งตัวอย่างเงี้ยคือ ผมแค่รู้สึกว่าแปลกจังว่าทำไมเขาดูสุภาพ แต่เขาก็ อืม ดูซนด้วย คือเหมือนมันมีความขัดแย้งอยู่ตลอดเหมือนมีไทยนะ แต่วันนี้กางเกงยีนแล้วก็จะมีหมวกแก๊ป สี ต่าง อ่า ๆคือมันมีความซนอะไรบางอย่างอยู่ก็รู้สึก ครั ว่า บผม ว่ามันมีความเรียบร้อยบางอย่างที่เรารู้สึกว่าพื้นฐานมันเป็นสตรีทนะผมก็รู้สึกว่าเซฟเป็นตัวอย่างที่เขาเป็นคนสตรีทง่ายๆ น้อยชิ้นแล้วก็เท่แต่วันหนึงอยากสวมอะไรเข้าไปให้มันดูทางการก็แบบทางการได้ทันทีเลย แล้วรู้สึกว่ามันท็อปอัพขึ้นจากความเป็นสตรีทได้นี่นารู้สึกว่าตัวเองเริ่มแบบเริ่มมาผูกไทยมาใส่อะไรที่ดูทางการเรียบร้อยขึ้นแล้วยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เขินมาก ฮะ จะเขินที่จะต้องเรียบร้อยมันดูว่าเราจะต้องละ ใช่ มันจะมีอะไรที่มันทำให้มัน ละตัวตนเราอันหนึ่งเพื่อไปสู่อีกตัวตนหนึ่งแต่นี่เริ่มหาตรงกลางที่เริ่มแมทได้ว่าอ๋อเรายังเป็นตัวเองได้โดยการที่ปรับจูนแค่อะไรบางอย่างมันก็เลยทำให้เราสนุก ครับ ขึ้นกับการแบบแต่งตัวมากขึ้นอะไรเงี้ย เด็กไทยเส้นเนี้ยทำไมเป็นเส้นนี้สีนี้วันนี้เพราะอะไรในเมื่อก็ ถ้าถามผมว่าอันเนี้ยมันคือความซนเลยครับ มันถ้าเกิดดูจากชุดมันก็จะมีความเรียบร้อย มันไม่ได้แบบดูมาสัมภาษณ์ อ่า รองเท้าหนังเนี่ย ก็ไม่กล้าเลยครับ เมื่อที่ผ่านมาผมอยู่มากับสนีกเกอร์มาโดยตลอด อ๋อ เพื่อนๆที่ ครับ แนะนำให้ใส่หรือแม้แต่ถ้าเราลองใส่เอง หรืออย่างเป็นแบบเนี่ยล็อกเตอร์เนี่ยถ้าใส่บางครั้งเป็นเรื่องของความกล้าไม่กล้าอะไร ครับ แบบว่าใส่แล้วก็พับขาหน่อยแล้วก็ใส่บางทีมันจะดูเหมือนเรียบร้อยแต่เราก็จะมีแบบหมวกแก๊ปจะมีเสื้อแจ็คเก็ตตัวนอกที่มันยังดูแบบเหมือนจะทางการนะ แต่ว่าไม่ได้ทางการมากแล้วก็ถ้าเรียบร้อยมันควรจะเป็นไทยสีเรียบๆแต่เราเบรกด้วยสีแดงเพราะรู้สึกว่าฉันเนี่ยขอซนหน่อยนึงอะไรแบบเนี้ย ปัจจุบันเนี่ยมีแบรนด์โปรดเป็นแบรนด์อะไรบ้างอะครับ จะมี2 ส่วน ถ้าจะเป็นแบรนด์ไทยเดี๋ยวนี้มันมีไทยดีไซเนอร์เก่งๆเยอะ อืม ผมก็จะชอบบอยอี อ๋อบออี ชอบไฮซีเล็ก High Select เขาก็จะมีหลากหลายแต่ถ้าสังเกตว่าตัวไฮซีเล็กเขาก็จะเป็นร้านที่เป็นซีเล็กช็อปของไทยดีไซเนอร์ด้วย ครับ อีกส่วนหนึ่งที่ชอบก็ต้องบอกว่าผมชอบที่คลับดูแลดีเพราะว่า โอ้ ด้วยความที่เราชอบไปญี่ปุ่นแล้วก็จะไปร้านเสื้อผ้ามือสองแต่ว่าหลายครั้งคลับก็จะซีเล็กของบางอย่างมาอย่างกางเกงผมชอบ Universal อ๋อครับผม เนี่ยก็แบบถามได้คือบางครั้งบางทีเราเดินเข้าไปถามเลยครับบางทีผมเคยจำได้ว่าผมไปเดินเล่นแล้วผมเจอคนญี่ปุ่นเขายืนคุยกันอยู่แล้วเขาใส่เสื้อแจ็คเก็ตเท่มากผมก็มันดูไม่รู้เขาเรียกมาดูได้หรือเปล่าผมเดินเข้าไปถามเขาจริงเลยอ่ะขอโทษนะครับเสื้อที่คุณใส่อยู่แบบใส่อะไรอะไรเงี้ย ครับ มันเจอเซฟผมก็ถามเซฟเลย หรือบางทีผมก็ทักก่อนว่าพับขาอย่างนี้ยังไงดีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่อายที่จะถามอะถ้าเรารู้สึกว่าเราเจอคนที่เราชอบเราอยากรู้คือถ้าคุณอยากแต่งตัวคุณอยากรู้คุณก็ถามเลย ฮะ ผมก็เลยเดินเข้าไปถามว่านั้นร้านที่ชอบหรือแบรนด์ที่ชอบมันอาจจะไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ชอบ อืม แต่คิดว่าเป็นคอมมูนิตี้ที่ชอบมากกว่า อ๋อ ผม โห ก็เลยชอบถามเนี่ยร้านเหล่านี้ว่าที่มีอะไรแนะนำต่างๆนานาแล้วก็จะมีเพื่อนสนิทที่แบบเป็นสไตลิสต์ที่วันนี้ก็คอยถามเขาว่าอันนี้มันโอเคไหมมากไปน้อยไปหน่อยหรือเปล่า เลือกที่ไหนก่อนในเวลาแต่งตัว ส่วนตัวถ้าง่ายสุดคงเป็นเสื้อกางเกงก่อน คือวันนี้จะดูว่าไปทำงานไปเล่นหรือไปสอน ถ้าไปเล่นวันนี้เสื้อเชิ้ตอาจจะแบบไม่สะดวกแล้วใช่แต่ว่า ไปเล่นวันนี้แล้วอยากแบบ ให้มันดูมีอะไรขึ้นมาหน่อยก็จะดูว่าเล่นกางเกงให้มันทรงเหมือนนะใส่กางเกงบอลลูนทีนี้พอได้เสื้อกับกางเกงนะครับ มันก็จะตามมาด้วยเสื้อกับกางเกงที่มันมีสีใช่ไหมมันก็จะเริ่มเป็นแกนหลักแล้วนี่มันจะมองออกแล้วว่าบนล่างอะเป็นยังไงด้วยความที่ส่วนตัวก็จะแบบชอบแว่นด้วยชอบหมวกชอบบริการชอบรองเท้า มันจะเริ่มสนุกเองว่าวันนี้แล้วจบด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันธรรมชาติมันจะบอกเราไปเอง แว่นนี้เนี่ยกรอบนี้พอดีแบบเข้าหน้าหรือว่าเล่นขยับตัวหรือโยกๆอะไรหน่อยเนี่ยไม่หลุดไม่ไหลแน่ๆคือบางทีเสื้อผ้าที่เราใส่มันเป็นฟังก์ชันแบบความสะดวกที่มันจะบอกเราว่าวันนี้เราสนุกได้แค่ไหนไปเล่นรองเท้าหนังมันจะไม่ค่อยเหมาะ
ดีเลยครับเมื่อกี้พี่บอลพูดเรื่องแว่นมาดีรีเสิร์ชรูปพี่แบบพี่เป็นคนใส่แว่นตลอดเวลาแว่นสายตาใช่ไหมครับ แว่นสายตา โอเคพี่มีวิธีเลือกแว่นยังไงเพราะว่าแว่นพี่ใส่หลากหลายมากเมื่อก่อนพี่ก็จะแบบหนาหน่อยช่วงสกินเฮดอะไรเงี้ยแล้วพอรุ่นนี้ก็เหมือนเห็นแว่นนี้ว่ามันยาวๆพักหนึ่งอะไรเงี้ย ผ่านการ ซึ่งผมรู้สึกว่าแว่นอ่ะมันเป็นไอเทมสำคัญมากสำหรับคนลุก ผมชอบแว่น ที่มีวิธีเลือกแว่นเนี่ยสำหรับตัวเองก็ได้ครับ หรือว่ามีไอเดียยังไง จากการที่ลองผิดลองถูกแล้วก็เก็บตัวเรื่องแว่นมาเยอะแล้วก็ค้นพบว่ามี3อย่างที่มันทำให้เราใส่แว่นได้นานแล้วชอบก็คือหนึ่งจะชอบที่เบาก่อน อ๋อ เพราะน้ำหนักมันจะมีผลในการที่ถ้าเราใส่แว่นแล้วผมเป็นคนที่สายตาค่อนข้างคอมพลีเคทซับซ้อนนิดนึงดำตามวัยก็จะมียาวมาแถวและมีสั้นส่วนหนึ่งแล้วก็มีเอียงแต่เอียงของผมจะเป็นเอียงที่ไม่ได้เอียงแกนเดียวกันปกติถ้าธรรมชาติถ้าไม่ได้ผิดมากเอียงมันเวลาสายตาเอียงมันเป็นแกนที่เอียงด้วยส่วนใหญ่มันจะคล้ายๆกันเอียงแกนไหนทั้งสองข้างก็เอียงนะแต่ผมเอียงเป็นอย่างนี้ต้องแบบแว่นที่เบามันจะทำให้เราใส่แว่นอยู่ได้นานสองจะเป็นลองมาเยอะแล้วจะรู้สึกว่าจะเป็นคนที่ใส่แว่นที่ไม่มีเขาเรียกอะไรครับไม่มีแว่นจมูกชอบแว่นที่แนบเข้ามาหาหน้าชอบมาอยู่ใกล้ๆหน้าถ้ามีแว่นจมูกมันก็จะมีระยะที่ต้องออกไปอีกนิดนึงคือมันไม่ค่อยชินเท่าไหร่แล้วก็ข้อสุดท้ายที่มาเจอช่วงหลังก็คือช่างที่ฟิตติ้งสายตาเราบอกว่าถ้าฟิตติ้งสายตาไม่มีกับคนที่สายตาที่มันคอมพลีเคทมากๆเนี่ยมันจะปวดหัวง่ายเบาแล้วก็แนบหน้าหน่อยแล้วก็เจอช่างฟิตติ้งที่ดีมันจะช่วยให้เราแบบอยู่กับมันได้นานทั้งวันแต่ทีนี้ก็เป็นเรื่องของสีสันเรื่องสไตล์นะแต่ก็คงจะชอบวัสดุคล้ายๆพวกนี้ครับพวกกรอบหนากรอบอะซิเทตพวกอะไรอย่างนี้ จุดเริ่มต้นของสครับเป็นยังไง ก็สำหรับสครับนี่ก็เป็นงานอยู่เลย อ๋อ ตอนมหาวิทยาลัยเลยคือผมปี 4 แล้ว ครับ จริงๆตอนนั้นผมอยู่กับเพื่อนอีกวงหนึ่ง อ๋อ แต่ว่าคุณเมื่อยที่เป็นพาร์ทเนอร์กันเนี่ยเพิ่งเข้ามาปีหนึ่ง ครับผม แล้วก็เป็นเด็กแปลกที่เพิ่งหัดเล่นกีตาร์ได้ไม่นาน แต่ว่าแก้ปัญหาการที่ตัวเองเล่นกีตาร์ไม่เก่ง อืม เลยทำให้เล่นเพลงคนอื่นไม่ค่อยได้ อืม ก็เลยเอาไอ้คอร์ดที่ตัวเองพอเล่นได้เนี่ยแต่งเพลงเองเลย ซึ่งผมรู้สึกว่าตอนนั้นมันเป็นเรื่องแปลกมากคือยุคผมมันยังเป็นยุคที่ว่าแต่งเพลงทำไมเล่นเพลงคนอื่น อ่า ที่มันดังๆฮิตๆอยู่แล้วร้องง่ายๆดีกว่าอะไรเงี้ย ครับ แต่คนนี้ก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจผมในยุคนั้นว่าเอ๊ะมันมีเด็กคนหนึ่งที่มันพยายามจะมีอะไรเป็นของตัวเองทั้งที่ผมเล่นกีตาร์เก่งกว่ามันตั้งเยอะมันเล่นได้ไม่กี่อย่างเองแต่สิ่งที่ต่างกันคือมันเล่นกีตาร์ไม่เก่งอะแต่มันมีเพลงของมัน2-3เพลงแล้วอย่างเงี้ยซึ่งตอนนั้นผมปี 4ผมยังด็อกแดกเรื่องการแต่งเพลงยังไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ย ครับผม มันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีการสร้างงานของตัวเองมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันมันก็ต่อยอดมาจากแพชชั่นบางอย่างที่บอกว่าพยายามมีอะไรเป็นของตัวเองดีกว่า มันก็เลยได้บังเอิญวงก็ได้ไปเป็นศิลปินฝึกหัดที่แกรมมี่ อ๋อ มันก็ ครับผม ทำอยู่3 ปีมันก็ไม่ลงตัวสักทีครับไม่แยกย้ายแล้วผมก็เลยเริ่มมาทำกับเมื่อจริงจังแล้วก็ทำกันเล่นๆกันมาก่อนตอนนั้นเป็นไซต์โปรเจกต์ที่ไปทำกับจินนี่เรคคอร์ดจากการที่ผมไปเป็นศิลปินฝึกหัดที่นั่นแล้วก็เป็นวงที่ชื่อวงหนึ่งก่อนวงอาร์ประมาณ อ๋อ แต่ทำไม่ได้มันยังไม่ได้เป็นตัวเองขนาดนั้น แล้วก็มี4 คนพอทำไปทำมาจริตหรือความชอบมันกลายว่าเหลือเราแค่2 คน ครับผม แล้วก็เริ่มทำใต้ดินกันเป็นสครับใต้ดินก่อนประมาณ2-3 ปีแล้วถึงจะค่อยได้เซ็นสัญญาเข้าค่ายครับ นี่ปัจจุบันพี่บอลช่วยเล่าหน่อยดีกว่าว่าทำอะไรอยู่บ้างนะครับผม ก็จริงๆจะมี 2 อย่างหลักๆครับก็คือตัววงสครับก็ยังเล่นอยู่ยังทำเพลงอยู่แต่ช่วงเวลาที่บอกตามวัยมันก็จะมีช่วงของการทำเพลงใหม่ที่มันเริ่มยืดออกไปบ้างอย่างที่ผ่านมาไม่ได้ทำเลยเพราะรู้สึกว่ามีหน้าที่ทั้ง2 คนแล้วก็ของตัวเองนี่มันจะเริ่มมาเน้นมากขึ้นในเรื่องของงานส่วนตัวก็คือเรื่องของตัวค่ายเพลงก็ทำมา9 ปีแล้วนั้นตอนนี้หน้าที่หลักที่รู้สึกสนุกก็คือเอาความรู้เอาประสบการณ์ของตัวเองสมัยที่ทั้งทำงานประจำแล้วก็ทำกับวงดนตรีสครับเนี่ย ครับ มาทำกับค่ายเพลงวัดดักอะไรเงี้ย หนึ่งใน Secret Sauce แล้วกันคือเรื่องของการพี่บอลให้อิสระของแต่ละคนไปทำอะไรกันค่อนข้างเยอะไหมครับ ใช่ครับคนจะชอบพูดว่าเวลามีโอกาสได้คุยกันจะชอบบอกว่าแบบว่าทำไมวัดดักให้อิสระศิลปินสูงจัง อืม อย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเรามองว่ามันไม่ใช่เรื่องของการให้อิสระแต่มันเป็นเรื่องของการมาเจอกันมากกว่า ต้องมองแบบนี้ว่าถ้ามองไปถึงโครงสร้างนิดนึงจะมองว่าวัดดักมันจะเป็นเหมือนค่ายเป็น management company ครับ เพราะว่าเรามี PR เรามี Marketing เรามีโปรโมชั่นเรามีเซลล์เรามีคนที่มีโน้ตฮาวทักษะความรู้ที่อยู่ในธุรกิจเพลง ครับ แต่เราอาจจะไม่ได้มีบุคลากรแบบที่ว่าเรามีโปรดิวเซอร์เรามีนักแต่งเพลงเรามีสตูดิโอขนาดใหญ่เรามีทีมเพลงที่มาแต่งเพลงให้คุณ แล้วบวกกับทัศนคติหรือรสนิยมของเด็กสมัยนี้คือเขาสร้างผลงานด้วยตัวเขาเอง เรามองว่าศิลปินเนี่ยเขาเป็นโปรดักชัน
แล้วเราเป็น management เพราะฉะนั้น ครับ การทำ Waterduck มันคือการเอาคนที่มีศักยภาพในด้านของโปรดักชันกับตัวตนของเขา ครับ ในแง่ของมุมมองทางเสียงเพลงทางศิลปะ ฮะ มาวางแล้วเราก็เอาโครงสร้างหรือเอาทีมงานที่มีทักษะมีความรู้ความสามารถในเรื่องของการจัดการพาผลงานของเขาเนี่ยไปอยู่ในจุดที่มันสามารถไปได้ถึงหรือสามารถขยาย ครับผม ต่อยอดออกไปได้มากน้อยแค่ไหนเราก็เลยไม่ได้มองว่าเป็นการให้อิสระแต่มองว่าเป็นการที่แพชชั่นแรกของเราหรือ DNA ของเรามันคือการที่เราเอาความสามารถของแต่ละคนมารวมกันอยู่แล้ว ฮะ ดังนั้นศิลปินงานของเขา มันก็คือปัจจัยสำคัญที่มันต้องจอยร่วมกันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ครับ เราไม่ได้อยู่กับเขามาตั้งแต่แรกแล้วมันต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจในงานของเขางั้นพื้นฐานของศิลปินวอดักก็คือจะต้องเป็นศิลปินที่ทำงานเพลงเอง โอเค จัดการเองได้ มีความเป็นโปรดักชันอยู่ในตัวเสร็จสับประมาณ 70-80% ก็ว่าไปแล้วส่วนที่เหลือเราก็จะเอา management ของเราเข้าไปดูแล ครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การให้อิสระแต่เป็นการทำงานร่วมกันเอาศักยภาพของกลุ่มคนสองด้านมาเจอกัน อย่างที่บอกแพชชั่นของเด็กสมัยนี้เขามีความเป็นเจ้าของงานของเขาอยู่สูงมาก ครับผม ว่ามันน่าจะสัมพันธ์กับเรื่องของการแต่งตัวในยุคปัจจุบัน ใช่ สูตรหรือวิธีการก็มีของมันอยู่แต่ทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่เยอะขึ้นมากกว่ายุคก่อนใช่ไหมอย่างคุณดาว ใช่ครับ ก็น่าจะเห็น ใช่ครับ ตัวของเด็ก ใช่เดี๋ยวนี้คือใครเขาก็อยากจะทำอะไรมีเวของเขาไปชัดเจนในเวของเขาไป แล้วเขาก็ไปอาจจะจากแพชชั่นเทิร์นไปเป็น something ที่เขามองว่าเป็นคล้ายๆกับว่าหารายได้ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะผมมอง มันจะเป็นเรื่องสไตล์ครับสไตลิ่งแต่ละวงอ่ะคือ ครับ จะหนีทำงานกันยังไงในเมื่อในยุคนี้ที่มันเข้าถึงข้อมูลได้มากๆหรือเราก็กดอินเทอร์เน็ตดูว่าคนไหนแต่งตัวยังไงแล้วสไตล์ของแต่ละวงอ่ะมีสไตลิสต์ทำไหมรวมถึงว่าอาชีพสไตลิสต์อ่ะทุกวันนี้มันยังจำเป็นจะเอาค่ายเพลงหรือเปล่า ก็ส่วนใหญ่ทุกวงโดยพื้นฐานจะคล้ายๆกันหมดครับพื้นฐานแรกๆก็คือในสักประมาณปีแรกๆเนี่ยศิลปินจะค่อนข้างอยากให้เราเป็นคนช่วยดูแลให้ แต่พอทำไปสักพักเขาจะเริ่มรู้ตัวตนของเขา ผมว่า เราพูดถึงเดอะทอยเราพูดถึงวงที่ไลออนเราพูดถึงตัวน้ำโชคอะไรอย่างนี้เลยวงที่เป็นตัวโตกันมาที่เรารู้จักกันทุกวันนี้เนี่ยทุกคนเริ่มต้นด้วยการที่ให้ค่ายเป็นที่ปรึกษาก่อน เพราะว่าบางครั้งเขาก็ยังมีประสบการณ์ในการทำงานด้านนี้น้อย ครับ แต่พอเขาเริ่มเชี่ยวชาญเริ่มออกไปทำงานมากขึ้นเนี่ยเขาจะเริ่มรู้จักสิ่งที่ได้มา ใช่ รู้จักตัวเอง ตัว มาก เอง ขึ้นเขาก็จะเริ่มมีความต้องการหรือมีความอยากได้อยากเป็นในแบบที่เขาเป็น ใช่ เป็นธรรมดา ซึ่งมีมากมีน้อยความยากง่ายผมว่าอันนี้มันแล้วแต่ บุค ตัว คลใช่ ผู้หญิงอย่างโบกี้แล้วก็อาจจะยากกว่าเป็นธรรมดาเพราะผู้หญิงมันมีอ c เซสซอรี่มีเรื่องของฟังก์ชันที่มันทำได้หลายอย่างมากๆ ผู้ชายมันก็อาจจะพอจับโครงร่างบางอย่างได้ถ้ามันไม่ได้มีอะไรยากจนเกินไปเป็นธรรมชาติเราก็จะปล่อยให้เขาคิดให้เขาสนุกกับเขามากกว่าทีเราก็จะเป็นที่ปรึกษาส่วนสไตลิ่งหรือสไตลิสต์ยังจำเป็นไหมผมว่าในเชิงการทำงานในแง่อุตสาหกรรมในแง่การทำงานที่เป็นตลาดที่มันเป็นเมนสตรีมมากขึ้นผมว่าค่อนข้างมีผลพอสมควรถ้าเรา ใช่ บุคลิกแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็ผ่านการทำงานหนักจากความต้องการของเขาบวกกับสไตลิสต์ที่จริงๆอาจจะไม่ใช่คนเดียวด้วยซ้ำบางคนมีความถนัดในชุดที่มันแตกต่างกัน ก็ต้องเอามา ครับ ระดมกันอย่างพอดีเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตมาเนี่ยจะต้องใช้หลายคนมากเพราะแต่ละคนก็จะมีความถนัดในการดูแลชุดหรือในการดูแลแอคเซสซอรี่ต่างๆไม่เหมือนกัน ผมคิดว่าศิลปินเองก็มีเวของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคือเขามีไอเดียแต่ว่ามันต้องมีคนเอาไปจัดทำให้เป็นจริงด้วย มันไม่ใช่แค่ที่ว่าเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มี experience ในแต่ละอย่าง มันต้องมาช่วยกันที่ผมมองนะ าจจะไม่ได้รู้เรื่อง ใช่ มันมีภาพในใจ ใช่ ผู้ชายจะ นะครับ ง่ายกว่าหน่อยเพราะผู้ชายมันจะมีฟอร์มของมันอยู่ ครับ แค่อยากจะเปลี่ยนบนเปลี่ยนร่างสลับนั่นสลับนี่ถ้าไม่ได้มีใครอยากจะแบบว่าโอ้ต้องคัตติ้งพิเศษหรือชุดที่มันวิจิตรอะไรมากๆจริงผู้ชายจะไม่ค่อยจุกจิกบวกกับพอถึงจุดหนึ่งมันจะมีเคิร์ฟอะครับผู้ชายจะเริ่มให้เราทำให้ก่อน แล้วก็เขาอยากไปทำเองถึงจุดหนึ่งสักพักเขาจะเริ่มถอนตัวเขาเองว่าเขาจะเหลือแค่นี้แหละประมาณนี้แล้วก็จะนิ่งๆว่าชุดก็จะอยู่แค่ฟอร์มประมาณเนี้ยอาจจะเปลี่ยนเทิร์นเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยแต่เราจะเริ่มเห็นเชฟฟอร์มก็ชัดเจนแล้วว่า ใช่ เขาชอบประมาณนี้แหละแค่เปลี่ยนตามบริบทตามช่วงเวลานิดหน่อยแต่ผู้หญิงก็เหมือนเขาจะสนุกไปได้เรื่อยๆเขาจะอยู่กับอะไรที่เป็นแฟชั่นมากกว่า เปลี่ยนไปได้ อีกอย่างที่ผมชอบจริงๆก็คือที่ Water Dark เนี่ยมันเป็นลักษณะเหมือนกับเป็น management เป็นการกรูมเหมือนกับเราเจอไปหา talent มากกว่าเราช่วย amplify ให้เขารู้จักเขามากขึ้น ให้เขาประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่ามันตรงยุคสมัยนะในสมัยนี้ที่แบบว่าเด็กทุกคนมันมีแนวทางของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มันน่าจะตอบโจทย์คนฟังหลายๆคนด้วยที่จริงๆเขาก็ชอบเลยที่มันเป็นที่ไม่ได้ restrict อยู่แค่มาจากการกำหนดอะไรต่างๆซึ่งเนี่ยมันทำให้ได้ความแตกต่างเรื่องถึงดนตรีด้วยเรื่องถึงเรื่องของสไตล์ของแต่ละบุคคลแต่ละศิลปินของค่ายพี่บอลด้วยแหละผมว่านะ ชอบคำเมื่อกี้ที่การพูดไว้ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเมื่อก่อนอาจจะมองว่าแบบเดคอร่ามันจะเป็นกลุ่มคน
เล็กๆที่แบบลุกขึ้นมาแต่งตัวที่แบบทางการฟอร์มอลแล้วแต่เรื่องมากๆอะไรเงี้ยแต่คนยังไม่ค่อยแต่งทางด้านนี้เยอะมากแต่พอคอมมูนิตี้ตรงนี้ขึ้นมาแต่ละคนแต่งก็จะเริ่มกล้าแต่งเริ่มทดลองกันผมว่าอันนั้นคือเป็น DNA ที่คล้ายๆกับที่วรดักเลยคือบางครั้งในแง่ของการ management เราแค่สร้างพื้นที่บางอย่างแล้วเราก็พาคนที่น่าจะมีทัศนคติอะไรบางอย่างที่ชอบอะไรคล้ายๆกันมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเขาจะเริ่มเล่นอยู่ในสนามนี้โดยที่เขาเห็นเพื่อนของเขาทั้งในแง่ของการสร้างสรรค์ผลงานทั้งในแง่ของการทำงานทั้งในแง่ของการแต่งตัวคือมันกลายว่ามันส่งต่อ DNA หรือส่งต่อทัศนคติบางอย่างในพื้นที่ที่เขาได้เล่นกันแล้วเขาได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็มีความกล้าที่จะทำอะไรขึ้นมาแล้วบางทีก็เอามาแลกเปลี่ยนกันรวมถึงเราพูดถึงในเลเวลที่ว่ามันมีการแข่งขันกันแบบที่มันไม่ใช่เป็นการอิจฉาริษยาเป็นการแข่งขันที่รู้สึกว่าเหมือนแข่งกันเรียนแข่งกันสนุกแล้วผมว่าคอมมูนิตี้นั้นมันจะ drive อะไรบางอย่างออกไปแล้วมันจะส่งออกไปแล้วบวกกับด้วยความที่มันเป็นธุรกิจดนตรีที่มันทำงานกับความชอบของคนพอศิลปินเหล่านี้ที่เป็นคนสร้างผลงานเป็นคนไร้อะไรแบบเนี้ยผมว่าแรงบันดาลใจแฟชั่นหรือไลฟ์สไตล์หรือเทสอะไรบางอย่างมันจะถูกส่งออกไปท้ายที่สุดมันก็จะเป็นยุคสมัยเป็นความนิยมที่มันถูกส่งไปเรื่อยๆนะผมว่าก็เลยรู้สึกว่าเมื่อกี้ชอบคำที่พี่กายบอกมากว่ามันต้องมีกลุ่มคนที่เราสร้างชุมชนเพื่อให้เขาเข้ามาสนุกกับอะไรตรงนี้ก่อนครับผมจะความจริตหรืออะไรบางอย่างมันใกล้ถ้าเป็นใกล้ตอนนี้ผมเห็นแล้วว่าโอเคพี่สองคนมีจุดเชื่อมกันจริงๆแล้วในความเห็นที่พี่พูดว่าเป็นคอมมูนิตี้พี่กายพูดเองจุดที่เหมือนกันจริงคือพี่เป็นคนเลือกคนเข้ามาทำงานพี่มีเซนส์ไหนในการเลือกคนเข้ามาไหมอ่ะถ้าใช้คำนี้เราถ้าใช้คำง่ายๆของพี่คือเหมือนหาเพื่อนเลยครับคือปกติเวลาเราจะหาวงสักวงหนึ่งเนี่ยเราจะไม่ได้ทำตัวเป็นค่ายเพลงเราจะทำตัวเป็นแฟนเพลงก่อนคือง่ายที่สุดก็คือจะต้องชอบเพลงที่เขาเล่นที่เขาแสดงออกมาก่อนพอเราชอบเนี่ยเราก็จะเริ่มศึกษามากขึ้นเข้าไปดูโซเชียลเขาไปดู Facebook ดู IG ชอบกว่านั้นมันก็คือแอบไปดูซิว่ามันเดือนนี้มีเล่นที่ไหนไหมแอบไปดูเพราะนั้นจริงๆมันคือเป็นเรื่องของการใช้เวลาทำความรู้จักโดยที่บางทีเรายังไม่ได้แสดงตัวว่าเราทำงานด้านนี้จนถึงจุดหนึ่งแล้วเราถึงค่อยเดินไปคุยว่าเราชอบงานของคุณมันเหมือนหาแฟนสักคนหนึ่งเลยครับท้ายที่สุดเมื่อเราชวนเขามาคุยแล้วอ่ะเราก็ต้องมาขึ้นโต๊ะคุยกันเรื่องที่มันเป็นเรื่องทางการมากๆคุยกันเรื่องสัญญาคือเราบอกว่าเราต้องตัดความชอบซึ่งกันและกันออกไปก่อนนะแต่นี่คือความรับผิดชอบหน้าที่ที่เราจะต้องอยู่ร่วมกัน 3-5 ปีนะกติกาเป็นแบบนี้อยากจะทราบเหมือนกันนะผมเรื่องของ secret sauce หรือว่าการมันอะไรคือที่ทำให้สครับเนี่ยยังเป็นที่เรียกว่าที่ว่าคนยังพูดถึงหรือยังจำกันได้อยู่ถึงแม้ว่าเราจะผ่านมา20 กว่าปีแล้วใช่ไหมครับผมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะโชคดีที่มีช่วงเวลาที่มันมีเพลงอยู่ตามยุคต่างๆคือเหมือนว่าคล้ายๆว่าทุก 3-5 ปีเราโชคดีที่เรายังทำเพลงอยู่แล้วก็มันมีเพลงที่มันรู้จักเป็นที่รู้จักในยุคนั้นอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ถ้าสมมติผมมีโอกาสเข้าไปเล่นแคมปัสตามมหาวิทยาลัยเพลงที่ร้องดังที่สุดของพี่กายรู้จักสครับแต่รู้จักจากแบบทุกอย่างในยุคนั้นแต่ที่ถ้าเวลาเข้าไปเล่นในมหาวิทยาลัยคนที่เพลงที่เด็กร้องดังที่สุดเด็กจะร้องเพลงรอยยิ้มซึ่งเป็นเพลงในยุคหลังเพราะฉะนั้นเหมือนว่าแต่ละยุคแต่ละช่วงมันก็จะมีเราโชคดีที่มันมีคล้ายๆว่ามีเพลงเป็นตัวแทนของแต่ละยุคสมัยแล้วเล่นที่ไหนมันก็จะเขาก็จะรู้จักเพลงเราจากเพลงนึงแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเชื่อมโยงด้วยการที่ไปหาเพลงอื่นตามยุคสมัยต่างๆฟังมันคงทำงานอยู่เรื่อยๆมั้งครับก็ต้องบอกนำตรงว่าโดยอายุโดยวัยทุกวันนี้เราก็อาจจะไม่ใช่วงที่อยู่ในยุคสมัยที่เป็นที่นิยมหรือเป็นที่รู้จักหรือได้รับการชื่นชมเท่ากับยุคหนึ่งมาก่อนจะใช้คำว่าแบบเป็นขาลงของช่วงชีวิตของศิลปินก็ว่าได้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องเจอเรื่องนี้วันนึงมันก็ต้องผ่านยุคสมัยต่างๆเหล่านั้นไปหรือวงดนตรีวงหนึ่งผ่านยุคหนึ่งมันก็เสื่อมลงเป็นธรรมดาแบรนด์สินค้าเสื้อผ้าวันนึงมันเคยฮิตมากๆเลยวันนึงก็ถูกเลือนหายไปแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยสิ่งใหม่มันก็เริ่มเข้าใจมากขึ้นนะบวกกับด้วยวัยเนาะผมว่าพอมันถึงวัยที่จริงๆแล้วพอชีวิตเราถึงวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการค้นพบสิ่งใหม่อย่างเดียวมันเป็นวัยที่เริ่มค้นพบหรือเริ่มต้องประสบกับเรื่องของการจากลามากขึ้นเพราะฉะนั้นบางอย่างมันเป็นเรื่องสำคัญว่าเราจะต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะใช้ชีวิตบางอย่างให้มันมีความสุขหรือมีตัวเองเป็นที่ตั้งแล้วมันอยู่บนความพึงพอใจของสิ่งที่มีอยู่อะไรเงี้ยผมว่าเพลงของสครับอะที่มันยังอยู่ด้วยเพราะว่ามันไปอยู่มีเดียอื่นเพลงเราถูกส่งต่อไปอยู่ในฟอร์แมตในรูปแบบอื่นไปประกอบชีวิตเรื่องอื่นของเขาอะไรเงี้ยรวมถึงอีกอย่างหนึ่งอะผมรู้สึกว่าเพลงที่อะมันไม่มีเพลงอกหักมันเหมือนแบบว่าวงสครับไม่เคยเป็นอะไรอะสมมติว่ามันเป็นนะฮะสมมติมีศิลปินคนหนึ่งช่วงนี้เศร้าก็จะแบบเพลงมันเศร้า
ช่วงนี้มันดาวแหละแต่ผมรู้สครับเหมือนไม่ค่อยเป็นไรอันนี้ผมรู้สึก อันนี้ต้องขอบคุณเมื่อยแล้วเขาจะชอบบอกว่าเวลาเขาสุขเขาทุกข์เขาก็ใช้แต่งเพลงเนี่ยเขาสุขเขาก็อาจจะบันทึกความสุขนั้นไว้ด้วยการแต่งเพลงให้ช่วงเวลานั้นๆแต่เวลาเขาทุกข์เนี่ยแทนที่เขาจะแต่งเพลงเพื่อบรรยายความทุกข์เนี่ยเขาแต่งเพลงเพื่อเอาไว้ปลอบใจตัวเองปลอบประโลมตัวเองหรือให้กำลังใจตัวเองมากกว่าดังนั้นเพลงส่วนใหญ่มันเลยเป็นไว้ที่เป็นเพลงที่ฟังแล้วมันทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นอะไรเงี้ยนะเมื่อเคยทะเลาะกับแฟนช่วงหนึ่งแล้วแต่งเพลงชื่อย้อนเวลา อ๋อ ย้อนเวลาแบบอยากย้อนกลับไปในวันที่เรายังดีต่อกันแล้วก็แต่ก็ไม่ได้ตีโพธิพายก็ถามว่าแบบอยากถามว่าแบบยังอยากให้เป็นอย่างนั้นไหมยังรักกันอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยประมาณอย่างนั้นนะครับใช่ครับ อยากจะย้อนเวลากลับไปช้าๆย้อนเวลากลับไปอย่างเดิม ตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีสิ่งไหนหรือชิ้นไหนที่เป็นงานอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เป็นเราค่อนข้างที่จะภูมิใจที่สุดแล้วกันนะครับผม ก็ถ้าเอาความเป็นตัวตนแล้วมันส่งต่อมาจนได้ถึงทุกวันนี้ผมก็อาจจะมองว่าก็ต้องยอมรับว่านะครับอาจจะเป็นต้นกำเนิดของทุกอย่างเพราะมันเริ่มมาจากแพชชั่นความชอบของเราอะไรเงี้ยแล้วมันก็ต่อยอดมาเป็นอาชีพได้แล้วมันก็ส่งต่อไปสู่เรื่องต่างๆได้เต็มไปหมดอย่างว่าจะบอกว่าวัตดักจะเป็นผลผลิตของการที่เราเริ่มต้นกับสครับมันก็ถูกก็มีส่วนหนึ่งสครับมันเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตหรือวิธีคิดมันผ่านทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งปัญหาอะไรหลายอย่างแล้วมันก็ส่งต่อให้ผมสามารถมีค่ายเพลงที่ส่วนตัวผมมองว่าเป็นเหมือนโรงเรียนสครับเป็นโรงเรียนให้ผมและผมก็สร้างโรงเรียนอย่างวัตดักขึ้นมาเพื่อให้น้องๆให้ศิลปินที่ผมชอบเขาได้ทำตามความฝันของเขามันก็เหมือนการส่งเสริมหรือการพาคนอีกหมวดหนึ่งที่ไม่ใช่นักเรียนแบบที่เป็นโรงเรียนเป็นมหาวิทยาลัยแต่ว่าเป็นศิลปินพาเขาไปส่งในจุดที่เขาอยากจะไปอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่านะครับมันเป็นต้นน้ำของทุกๆอย่างในสิ่งที่เป็นชีวิตประจำวันหลักของเราในทุกวันนี้ คิดว่าอยากจะชวนพี่บอลเนี่ยนะสามารถที่ร้านมาที่เดคอรามันขับตัวนี้เนี่ยอยากให้โชว์ลักษณะของการแต่งตัวแล้วก็การสไตลิ่งของพี่บอลเนี่ยในเรื่องของเราจะมี3วาระโอกาสเนาะ3ลุคต่างๆเนี่ยเลยอาจจะขอรบกวนให้พี่บอลช่วยแสดงให้ทางแฟนคลับรู้ว่าทุกคนได้ลองดูสไตล์หน่อยแล้วกันสไตลิ่งว่าเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยนะครับผม ไม่รู้จะออกมาดีแค่ไหนนะครับจะไปตาม ได้ครับผม ครับก็สำหรับชุดแรกก็จะเป็นชุดที่เป็นแบบ formal หรือว่าทางการหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็จะ adapt ปรับจากชุดที่ใส่มาสัมภาษณ์ก็จะเป็นรองเท้ากับกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตเหมือนเดิมแต่ว่าเมื่อกี้ขอเปลี่ยนสูตรเป็นสูตรที่แบบทางการหน่อยจากเมื่อกี้ใส่แจ็คเก็ตตัวนอกอันนี้ก็จะเป็นสูตรที่มีความทางการขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้หนามากเปลี่ยนไทป์ให้สุภาพเพราะเมื่อกี้ไทยก็จะมีสีแดงจะมีความซนๆแล้วก็หมวกแก๊ปยังแบบขอเก็บความซนไว้หน่อยก็จะยังมีสีแบบแดงเลือดหมูให้ยังดูว่าไม่ได้แบบเป็นทางการที่สุภาพซะทีเดียวนะแต่ก็รวมๆก็ยังคุมโทนกับชุดหลักๆอันนี้ก็ดูว่าถ้าเกิดแบบวันนี้มีงานแบบทางการต้องไปประชุมไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ก็คิดว่าอันนี้น่าจะยังแบบเขาให้เข้างานได้ ครับสำหรับชุดต่อมาก็จะเป็นชุดที่ดูมีความเป็นตัวเองที่สุดหน่อยนะครับก็จริงๆแล้วคนจะชอบบอกว่าเวลาแบบสครับก็จะแบบสมัยก่อนก็จะต้องแบบเสื้อลายเกงผ้าสีน้ำตาลเอิร์ธโทนหน่อยๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมายุคนี้ก็เลยจะแบบปรับให้เข้ากับยุคสมัยไหนก็ยังเป็นเสื้อยืดลายทางเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นกางเกงผ้าสีน้ำตาลแต่ว่ายุคนี้ก็จะแบบชอบใส่ที่มันเป็นบอลลูนนิดๆทำให้สบายขึ้นมาหน่อยไปเล่นก็จะสบายขึ้นมากแล้วก็ยังเป็นรองเท้าผ้าใบก็ชอบใส่แบบดีเวลามันจะแบบใส่สบายเดินได้นานแล้วก็แถมหมวกแก๊ปที่เป็นแบบโทนสีที่มันล้อกับกางเกงหน่อยแบบไม่ได้โดดเด่นหวือหวาอะไรมากก็รวมๆแล้วมีความเป็นแบบเอิร์ธโทนนิดหนึ่งก็ดูมีเป็นออริจินัลที่สมัยแบบตัวเองแบบโตมาคนก็จะคุ้นลุคนี้ง่ายที่สุดแล้วก็ดูเป็นตัวเองที่สุดครับก็สำหรับชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชุดแคชชวลสบายๆสำหรับไปเจอเพื่อนไปแฮงเอาท์หรือว่าแบบไปเดทก็จะเป็นโทนแบบอ่อนๆหน่อยก็จะเปลี่ยนเสื้อตัวนอกเป็นแบบโทนสีน้ำตาลสีเบจอ่อนๆแล้วก็เป็นผ้าล่มสีเทากางเกงก็เอาเรียบร้อยเลยขาวแล้วก็ยังคงคอนเซ็ปต์เป็นผ้าใบใส่สบายๆแล้วก็แบบนาฬิกาก็อาจจะเป็นแบบอะไรง่ายๆเป็นสวอชสบายๆไม่ต้องแบบทางการจริงจังมากใส่หมวกเก็บผมนิดนึงถ้าเกิดผมแบบช่วง
ช่วงนี้ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ ก็แบบพร้อมจะออกไปเจอเพื่อนๆไปแฮงเอาท์ได้ ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยการตกผลึกด้านสไตล์ของพี่บอลเนี่ยเป็นแนวไหนเป็นอย่างไร ก็คงเป็นอะไรที่ผสมผสานระหว่างแบบความเรียบง่าย อืม บางอย่างของเด็กที่ชอบแต่งตัวแบบที่กางเกงยีนธรรมดา แล้วก็ได้มีโอกาสทำงานได้มีโอกาสพัฒนาตัวเองไปอยู่ในหลายหมวดแล้วมันก็มีสังคมมีเวลามีโอกาสมันได้ต้องไปเจอมากขึ้น แล้วเราก็เอาความสุภาพเอาความเรียบร้อยบางอย่างมาผสมผสานกับความเป็นตัวตนของเราคือ เราก็ยังแต่งตัวที่เป็นตัวของตัวเองได้โดยมีความสบายใจไม่เคอะเขินแล้วก็ยังสนุกกับการได้ทำอะไรที่มันเรียบร้อย แล้วก็เหมาะสมกับโอกาสต่างๆ มากขึ้น แล้วก็ยังมีความสนยังมีความสนุกบางอย่าง ที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าวัยนี้มันอาจจะต้องแต่งตัวเรียบร้อยแต่งตัวที่มันแบบทางการหน่อยแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วเนี่ยแต่ถ้าคุณยังสนุกกับไลฟ์สไตล์กับการใช้ชีวิตบางทีการแต่งกายของเราเป็นการบ่งบอกวิถีชีวิตของเราว่าชีวิตประจำวันเราเป็นแบบไหนเสื้อผ้าเรามันสะท้อนชีวิตประจำวันของเราเลยที่จะไปทำอะไรบ้างก็กลับมาที่สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เราอยากจะเป็นอะไรเงี้ยท้ายสุดก็การแต่งกายก็สอนให้เรากล้าออกจากกรอบบางอย่างกล้าทดลองบางอย่างแม้จะถึงวัยเท่านี้แล้วมันก็ยังมีความท้าทายมีความสนุกบางเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่เคยทำอันนี้อยู่เลยเราทำอยู่ไหมตามโอกาสต่างๆได้ โอเคครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่บอลด้วยแล้วกันที่วันนี้อุตส่าห์ได้เข้ามาแล้วก็มาพูดคุยกันในเรื่องของจริงๆมากกว่าเรื่องเสื้อผ้ามากกว่าเรื่องดนตรีแล้วได้รู้ถึงมุมมองของการดำรงชีวิตของพี่บอลและกันจนถึงปัจจุบันตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยคนเรามันก็มีการเรียกว่าเกลาออกมาแล้วก็ตกผลึกออกมาเป็นตัวตนณปัจจุบันนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ